สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมและวิดีโอสุดพิเศษส่งท้ายปีนะครับนั่นก็คือ EP ประกาศผู้ชนะเลิศพลิกหลังกล่อง Awards ครั้งที่ 2.1 เป็นการรวบรวมสกินแคร์โปรดของอิงตลอดทั้งปีแบบไม่ได้รับสปอนเซอร์เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยอิงก็สรุป Best of 2021 ในหมวด Cleanser Moisturizer กับ Sunscreen ไปแล้วซึ่งถือว่าเป็น Basic Core Routine นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนควรมีไม่ว่าจะมีสภาพผิวปัญหาผิวแบบไหนนะครับเพศไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่ตามนัดเนี่ยวันนี้เราจะมาต่อกันที่หมวด Treatment นะครับซึ่งประกอบไปด้วยเซรั่มโทนเนอร์น้ำตกต่างๆและผลิตภัณฑ์เสริมอื่นๆนะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะเจาะจงซึ่งเดี๋ยวอิงจะแบ่งออกเป็นหมวดลดสิวลดริ้วรอยแล้วก็ลดรอยดำรอยแดงนะครับและเช่นเคยเพื่อแสดงให้เห็นว่าสกินแคร์ที่ดีเนี่ยมีอยู่ในทุกราคาผู้ชนะในแต่ละหมวดเนี่ยจะมาจากกลุ่มราคา3เทียร์ด้วยกันนะครับนั่นก็คือถูกหรือต่ำกว่า500บาทกลาง500ถึง 1,000 บาทแล้วก็แพง 1,000 บาทอัพนะครับซึ่งจากผู้ชนะทั้ง3เทียร์นี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะเลือกตัวที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุดให้เป็นผู้ชนะ Best of the Best ของปี 2021 อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยอิงอยากเน้นนิดนึงว่าตลอดทั้งปีนี้เนี่ยอิงแนะนำสกินแคร์แล้วก็วิธีการดูแลผิวแล้วก็วิธีการสังเกตส่วนผสมเนี่ยเยอะมากๆเลยซึ่งฟีดแบ็กที่อิงได้จากเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้ลองนำไปปรับใช้ดูเนี่ยก็คือเลือกส่วนผสมเก่งขึ้นเจอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวตัวเองนะครับสิวเรื้อรังที่เป็นอยู่หายแล้วก็ผิวเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นซึ่งทำให้อิงดีใจมากเลยนะครับแบบอิงภูมิใจในตัวทุกคนมากเลยรู้ไหมสิ่งหนึ่งที่อิงอยากเน้นก่อนรีวิวในวันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆเจอสกินแคร์เจอรูทีนที่เวิร์กสำหรับผิวของคุณแล้วเนี่ยไม่ต้องรู้สึกกดดันที่จะต้องซื้ออะไรใหม่ๆที่อิงแนะนำเลยนะครับ Don't fix what's not broken แล้วก็เดี๋ยวอิงจะมีจัด giveaway ส่งท้ายปีด้วยนะครับมีของแจกเยอะมากเลยนะครับสำหรับกติกาเนี่ยเดี๋ยวอิงจะเฉลยตอนท้ายวิดีโอแล้วถ้ายังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ช่วยกดก่อนนะครับแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่ารางวัลในหมวดแรกของวันนี้ก็คือ treatment ลดสิวสำหรับผู้ชนะในหมวดต่ำกว่า500บาทเนี่ยจริงๆเป็นสกินแคร์แค่ตัวเดียวในวันนี้ที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบน้ำตกเซรั่มหรือว่าโทนเนอร์นะครับแต่ว่ามันคือโฟมล้างหน้ากรดนั่นก็คือตัว Neutrogena Deep Clean Acne Foam Cleanser นะครับในราคา189บาทจากประสบการณ์ของอิงเนี่ย Neutrogena เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ปังไปเลยแบบ Line Hydro Boost ของเขาเนี่ยมันก็พังไปเลยแบบน่าตกใจนะครับอย่างเช่นพวกสครับแรงๆหรือว่าโฟมล้างหน้าลายสีรุ้ง Teletubbies ของเขานะครับหรือว่า Makeup Wipes ที่ไวป์น้ำตาดีกว่านะครับหลังจากที่พบว่ามันทำความสะอาดได้ไม่ดีเลยใดๆก็ตามนะครับโฟมล้างหน้าที่เขาออกใหม่ปีนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ทำให้อิงตกใจในทางที่ดีเขาจะใช้กรด BHA ตัว Salicylic Acid นะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าเป็นกรดที่ชอบน้ำมันแปลว่ามันจะสามารถเดินทางลงไปในรูขุมขนของเราเพื่อขจัดความมันส่วนเกินแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่มันนอนขี้เกียจไม่จ่ายค่าเช่านะครับรอการอุดตันไปวันๆให้มันหลุดออกมาเขาใส่มาในปริมาณ 0.5% เท่านั้นนะครับซึ่งน้อยมากแต่ว่าเห็นผลแล้วก็เหมาะสำหรับใครที่มีผิวระคายเคืองง่ายถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเคยใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าโทนเนอร์ที่มี Salicylic Acid มากกว่านี้เนี่ยอย่างเช่น 2% นะครับแล้วพบว่ามันระคายเคืองมากๆเนี่ยอิงก็สามารถแนะนำตัวนี้แทนได้เลยนะครับใช้แค่วันละครั้งนะครับอิงแนะนำว่าให้ใช้ตอนช่วงเช้าทิ้งไว้บนผิวสักประมาณ60วิก็พอส่วนตัวเนี่ยอิงคิดว่ามันช่วยลดความมันบนผิวได้ดีนะครับโดยที่ไม่ทำให้เกิดความแห้งตึงเหมือนกับโฟมล้างหน้า BHA หลายๆตัวในตลาดเพราะว่าเขาใช้สารทำความสะอาดหรือว่า surfactants กลุ่ม amino acids นะครับที่มีความอ่อนโยนมากๆมาช่วยโดยรวมเนี่ยอิงก็เลยคิดว่าเป็นโฟมล้างหน้าที่สามารถช่วยคุมสิวระดับเบาได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับใช้ง่ายแบบจอยๆนะครับอิงติดแสลงพี่อูนมาแล้วเนี่ยไปกันต่อเลยนะครับมีตัวน่าตื่นเต้นอีกเยอะเลยผู้ชนะในเทียร์500ถึง 1,000 บาทของอิงในปีนี้ก็คือ The Inky List Beta Hydroxy Acid Exfoliant ราคาแค่620บาทนะครับชื่อแบรนด์นี้มันงงๆนะครับ Inky List Inky อะไรยังไม่ปวดนะครับไม่ใช่มันมาจากการอ่านตัวย่อ INCI นะครับหรือว่า Ingredient List นั่นเองสื่อถึงการที่แบรนด์เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับส่วนผสมหรือว่า Ingredient List นั่นเองซึ่งอิงก็เห็นได้จากตัวนี้นะครับเขาใช้ Salicylic Acid มา 2% ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะครับแบบเป็น Max Dose ที่อย.อนุญาตเลยฟังดูเหมือนน่าจะระคายเคืองแล้วก็แห้งใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่เลยเขาใส่พวก Betaine กับ Hyaluronic
Acid ขนาดโมเลกุลเล็กมาด้วยนะครับซึ่งมันสามารถช่วยดึงน้ำแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีแล้วเขาก็มี Zinc PCA นะครับที่มีฤทธิ์ของการช่วยลดความมันได้ด้วยแล้วก็เป็นฟอร์มูล่าที่ส่วนผสมน้อยมากเลยนะครับมีอยู่แค่13ตัวไม่จอจี้ใช้คำนี้ไม่เป็นนะครับเห็นบล็อกเกอร์คนอื่นเขาชอบใช้กันอยากมีส่วนร่วมนะครับเอาเป็นว่ามันเรียบง่ายแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยอิงจะใช้แค่อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนขึ้นจริงๆก็เลยเป็นตัวที่อิงแนะนำได้มากๆนะครับสำหรับคนที่มีผิวมันแล้วก็สิวระดับเบาถึงปานกลางและผู้ชนะในเทียร์ 1,000 บาทอัพของอิงเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากคุณป้าบุญธรรมของอิงตัวจริงเสียงจริงของวงการนะครับผู้ที่คิดค้นสูตรต้นตำรับ BHA ขอเรียนเชิญคุณป้าพอลล่านะครับ ล้อเล่นนะครับผู้ชนะเนี่ยก็คือโทนเนอร์ในตำนาน Skin Perfecting 2% BHA Liquid Exfoliant ในราคา 1,100 บาทเพราะว่าเป็นโทนเนอร์ BHA ที่เห็นผลชัดเจนมากที่สุดแบบไม่ได้โม้เพราะว่าเขาก็ใช้ Salicylic Acid 2% เต็ม Max Dose มาให้เหมือนกันแปลว่าก็มีความรุนแรงมากนะครับแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากด้านหลังขวดเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้วันละ2ครั้งคุณป้าพอลล่ารับบทนางร้ายศาสตร์กรดละครช่อง 7อยู่เหรอครับไม่ได้นะครับหน้าไหม้พอดีอิงใช้แค่อาทิตย์ละครั้งอย่างมากสุดเลยนะครับตื่นมาเนี่ยรู้สึกว่าผิวเรียบเนียนรูขุมขนดูเล็กลงนะครับแล้วก็หน้าดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆแต่ใช้มากกว่านั้นเนี่ยเกราะป้องกันผิวโดนทำลายแล้วก็สิวแย่ลงแน่ๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีสารสกัดจากชาเขียวนะครับที่อิงชอบมากๆเลยเพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เยอะแล้วตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมเช่นกันจากการทดลองใช้จริงของอิงเนี่ยส่วนตัวอิงคิดว่าเห็นผลในด้านสิวที่ยุบเร็วนะครับแล้วก็ความเรียบเนียนมากกว่าจากตัว Paula's Choice BHA 2% นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณป้าพอลล่าด้วย ผลิตภัณฑ์ทุกตัวในวิดีโอนี้เนี่ยจะอยู่ใน giveaway ของอิงหมดเลยนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากซื้อเนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ affiliate link ไปร้านพวก Shopee แล้วก็ Lazada ไว้ให้ใน description box ด้านล่างด้วยนะครับ category ต่อไปมาดู treatment สาย anti aging เอาใจพี่ๆชาวพลิกหลังกล่องกันหน่อยดีกว่าส่วนผสมที่เป็น gold standard นะครับเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดในการรักษาริ้วรอยเนี่ยก็คือวิตามิน A ซึ่งมันก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับอิงก็เคยมีวิดีโออธิบายอยู่แล้วเดี๋ยวอิงจะทบทวนให้แบบเร็วๆแล้วกันอย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับด้านซ้ายสุดเลยเนี่ยก็คือ retinol palmitate เป็นตัวที่มีความอ่อนโยนที่สุดแต่ว่าก็เห็นผลช้าแล้วก็น้อยที่สุดไล่มาเรื่อยๆจนด้านขวาสุดนะครับก็คือ retinoic acid ซึ่งจัดเป็นยาเป็นตัวที่เห็นผลเร็วที่สุดแล้วก็แรงที่สุดนะครับแต่ว่าก็ระคายเคืองมากที่สุดด้วยเรามาดูผู้ชนะในเทียร์ต่ำกว่า500 บาทกันเลยดีกว่าปีนี้อิงขอให้ The Ordinary Retinol 0.2% in Squalane นะครับราคาประมาณ380 บาทเอาตรงๆเลยนะครับสกินแคร์สาย anti aging ที่ราคาเบาเนี่ยหายากมากเพราะว่าแบรนด์ส่วนใหญ่คิดว่าคนมีอายุคือคนมีเงิน Hello คนมีอายุคือคนมีหนี้นะครับพูดเลยสกินแคร์กลุ่มนี้ก็เลยมักมีราคาแพงเกินความจำเป็นแล้วก็ผู้ผลิตเนี่ยได้ margin หรือว่าได้กำไรสูงมากอิงถึงเป็นคนที่ move on จากแบรนด์ The Ordinary ไม่ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าราคาเขาเนี่ยสมเหตุสมผลมากอิงตามส่วนผสมแล้วก็ไม่แพงมากส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาไม่ลงเงินกับการตลาดเลยแต่จริงๆก็หนักใจที่จะแนะนำนะครับเพราะว่าของปลอมเยอะมากอิงเคยสั่งร้าน Shopee มาเยอะนะครับของปลอมหมดเลยอันนี้เนี่ยเอาปากกามากากบาทได้นะครับเพราะปลอมจริงไม่สรพงษ์แน่นอนนะครับตัวนี้จะใช้วิตามิน A ตัว retinol นะครับซึ่งถ้ามองกลับไปที่รูปนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวที่แรงที่สุดแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าไม่เห็นผลนะครับจริงๆ retinol เนี่ยเป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนในด้านการลดริ้วรอยอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวชี้ว่าแค่ 0.1 ถึง 1% เนี่ยก็สามารถเห็นผลที่ชัดเจนได้แล้วหลังจาก12 อาทิตย์นะครับซึ่งสำหรับอิงเนี่ย 0.2% เป็นเปอร์เซ็นต์ที่กำลังพอเหมาะเลยนะครับไม่แรงจนเกินไปแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองมากเหมาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้วิตามิน A มาก่อนในเทียร์ 500 ถึง 1,000 บาทผู้ชนะในปีนี้เนี่ยต้องยกให้ Herbitage The Concentrate 25.8 Serum Booster นะครับในราคา890 บาทตัวนี้ใช้
retinoids 0.1% นะครับเป็นวิตามิน A ที่มีความแรงขึ้นมาจาก retinol อีก1สเต็ปงานวิจัยชี้ว่า retinoids 0.05% ใช้ต่อเนื่อง18อาทิตย์เนี่ยเห็นผลของริ้วรอยที่ลดลงแบบชัดเจนเทียบเท่ากับ retinoic acid ที่เป็นยานะครับแต่ว่ามีความระคายเคืองที่ต่ำกว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแบรนด์ไทย SME ออกไลน์สินค้าใหม่ๆเยอะมากโดยเฉพาะแบรนด์คุณหมอแบรนด์ TikTok แบรนด์ดาราต่างๆนะครับแต่ว่าจะมีสักกี่แบรนด์ที่ take it one step further นะครับแล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์ของตัวเองไปวิจัยต่อเพื่อพิสูจน์ว่าสูตรสำเร็จรูปที่เขาทำออกมาอันนี้เนี่ยมันมีผลดีจริงๆไม่ใช่แค่ ingredient list สวยหรูอย่างเดียวเขาได้ส่งเซรั่มไปวิจัยบนผิวมนุษย์จริงที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็พบว่าริ้วรอยเนี่ยลดลงจริงๆแบบวัดได้ด้วยเครื่องตรวจวัดเลยและเท่าที่รู้เนี่ยเขาก็กำลังจะส่งเทสความเสถียรของค่า retinoids ต่อด้วยอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ส่วนตัวอิงไม่เคยเห็นแบรนด์ไทยทำนะครับมีแต่แบรนด์เกาหลีที่เขาทำกันอิงถึงอยากช่วยผลักดันนะครับเพราะว่าอยากเห็นผู้ประกอบการ SME ไทยเนี่ยคิดการไกลแบบนี้มากขึ้นหันมาสร้างคุณค่าที่แตกต่างแล้วก็ยั่งยืนให้กับสินค้าตัวเองแล้วก็ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมสกินแคร์ในไทยเนี่ยให้ไปแข่งกับสากลได้ให้ต่างชาติเขารู้นะครับว่าเฮ้ยไทยก็มีของดีเหมือนกันนะต่อไปนะครับในเทียร์ counter brand 1,000 บาทอัพเนี่ยผู้ชนะของอิงก็คือ Clinique Clinical Repair Wrinkle Correcting Serum ราคา 2,750 บาท perception ของอิงกับ Clinique เนี่ยก็คือเป็นอาม่าคนหนึ่งที่มีความรู้เยอะนะครับเห็นมาหมดแล้วแต่ว่าเหนื่อยขี้เกียจอัปเดตตามกาลเวลาแล้วเขายังมีโทนเนอร์สูตรแห้งๆแล้วก็สกินแคร์เกือบทุกตัวใส่สีเยอะๆเพื่อกิมมิคทั้งนั้นเลยแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาออกเซรั่มมา2ตัวที่ทำให้อิงเปลี่ยนความคิดกับแบรนด์ไปค่อนข้างเยอะหนึ่งในนั้นก็คือเซรั่มตัวนี้เขาใช้วิตามิน A รุ่นใหม่ที่น่าสนใจนะครับชื่อ Hydroxyquinone Retinoid หรือว่า HPR 0.2% หรือว่าชื่อทางการค้าคือ Grand Active Retinoid นะครับเป็นตัวที่คิดค้นโดยบริษัทขายสารยักษ์ใหญ่ Grand Industries เขาเคลมว่า HPR มีประสิทธิภาพลดริ้วรอยเทียบเท่ากับ Retinoic Acid ที่เป็นยาเลยแต่ว่ามีการระคายเคืองที่ต่ำกว่ามากว้าวนะครับเป็นเคลมที่ใหญ่มากแต่ว่าทางนี้เนี่ยก็เป็นงานวิจัยที่ทำโดยบริษัทของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการอ่านอย่างมากแต่โดยรวมเนี่ยอิงคิดว่าเป็นส่วนผสมแปลกใหม่ที่น่าติดตามมากๆนะครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเขาใส่พวกกลุ่มเพปไทด์มาหลายตัวเลยอย่างเช่น Matrixyl 3000 นะครับเป็นตัวที่มีงานวิจัยใหม่ๆชี้ว่าสามารถช่วยส่งสัญญาณให้ตัวเซลล์เนี่ยมันสังเคราะห์คอลลาเจนเพิ่มได้กับ Argireline ฉายา Botox in a jar เพราะว่าอาจช่วยให้ริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงออกของสีหน้าเนี่ยลดลงได้แบบชั่วคราวนะครับตัวนี้ก็เลยทำให้อิงคิดว่าคุณอาม่าคลินิกเนี่ยเขาได้ไปอัพ iOS มาแล้วพร้อมมาสู้กับแบรนด์ใหม่ๆในตลาดนะครับแต่ว่าถ้าอาม่าลดราคาหน่อยก็จะดีมากนะครับวายแล้ว แต่ทั้งนี้เนี่ยสำหรับรางวัล Best Treatment สาขา Anti Aging นะครับอิงต้องขอยกให้ Heritage 25.8 Serum เพราะว่ามีวิจัยที่น่าสนใจแล้วก็เป็นแบรนด์ไทย SME ที่น่าจับตามองนะครับ Category ต่อไปเอาใจคนที่มีรอยดำรอยแดงจุดด่างดำกันบ้างแต่ก่อนที่จะเริ่มรีวิวเนี่ยต้องบอกก่อนว่านี่เป็นปัญหาที่รักษายากมากนะครับเราต้องปรับ expectation หรือว่าความคาดหวังให้สมเหตุสมผลก่อนอิงก็เคยมีวิดีโออธิบายความแตกต่างระหว่างรอยต่างๆแล้วก็ส่วนผสมที่น่าสนใจนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ไปดูก่อนเลยสัญญาว่ากระจ่างในคลิปเดียวเลยผู้ชนะในเทียร์ต่ำกว่า500 บาทของอิงเพื่อนๆน่าจะเดากันได้นะครับนั่นก็คือตัว Hada Labo Premium Whitening Lotion ราคาขวดเล็กแค่129 บาทเท่านั้นเป็นแบรนด์หนึ่งที่ no nonsense นะครับหรือว่าส่วนผสมเรียบง่ายมากจนบางครั้งเนี่ยเข้าขายเกือบจะน่าเบื่อเลยด้วยซ้ำแต่ก็แปลว่ามันเหมาะกับผิวแพ้ง่ายมากแล้วเขาก็มักใช้ส่วนผสมที่มีความน่าสนใจในราคาที่จับต้องได้นี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้อิงชอบแบรนด์นี้อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเขาใช้ tranexamic acid เป็นส่วนผสมที่ใช้ในยากินเพื่อรักษาฝ้ามานานแล้วเพราะว่ามีงานวิจัยชี้ว่าสามารถยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินได้แล้วก็มีวิจัยใหม่ๆที่ชี้ว่าการทาบนผิวเนี่ยก็อาจจะช่วยได้เหมือนกันโดยใช้ 5% เป็นเวลา12อาทิตย์เนี่ยเห็นผลเทียบเท่ากับไฮโดรควิโนนซึ่งเป็นยาที่ถือว่าขั้นเทพสำหรับการรักษาจุดด่างดำแล้วในขณะที่มีการระคายเคืองที่ต่ำกว่าไฮโดรควิโนนมากตัวนี้อิงก็เคยใช้นานแล้วก็ใช้ต่อเนื่องกันหลายขวดเลยคิดว่าช่วยลดรอยดำแล้วก็รอยแดงจากสิวเก่าๆได้ในระดับหนึ่งข้อเสียก็คือเขาไม่ได้ระบุมานะครับว่าใส่ tranexamic acid มากี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งน่าเสียดายเพราะว่ามันเป็น active หลัก
แบบถ้าอิงจะสั่งอาหารเนี่ยอย่างน้อยร้านอาหารควรจะตอบอิงหน่อยได้ไหมว่าขนาดพอร์ชั่นของจานเนี่ยมันเท่าไหร่จะอิ่มไหมต้องสั่งเพิ่มไหมหรือว่าแค่นี้เพียงพอแล้วเป็นสิ่งที่ควรรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยโดนหักคะแนนตรงนี้ไปต่อไปผู้ชนะในเทียร์500 ถึง 1,000 บาทของอิงก็คือ By Wish Trend Mandelic Acid 5% Skin Prep Water ราคา890 บาทตัวนี้พิเศษมากเพราะว่าเขาใช้ Active ที่ช่วยเรื่องรอยที่เรียกว่า Mandelic Acid 5% เป็นส่วนผสมที่หาค่อนข้างยากมากเลยนะครับโดยเฉพาะในสกินแคร์ในไทยเป็นกรด AHA ที่มีขนาดโมเลกุลใหญ่มากแปลว่ามันจะลงไปในผิวได้ไม่ลึกเท่ากับ AHA ตัวอื่นๆอย่างเช่น Glycolic Acid หรือว่า Lactic Acid นะครับทำให้มันอ่อนโยนมากๆแล้วก็จะอยู่ข้างบนผิวนะครับเพื่อที่จะผลัดเซลล์ผิวแบบเบาๆที่น่าสนใจเนี่ยก็คือมันเป็นกรดที่ช่วยลดจุดด่างดำได้แบบดีเกินคาดนะครับมีวิจัยอันนึงที่เปรียบเทียบคุณสมบัติการลดรอยสิวของ Glycolic Acid 35% Salicylic Acid 20% แล้วก็ Mandelic Acid 10% พบว่าตัว Mandelic Acid เนี่ยลดรอยได้ชัดเจนที่สุดแล้วก็มีการระคายเคืองที่ต่ำที่สุดด้วยก็เลยเป็นส่วนผสมลดรอยซุปเปอร์สตาร์ของอิงในปีนี้เลยแล้วเขาก็ยังใส่สารสกัดจากรากชะเอมเทศมาด้วยนะครับที่มีวิจัยสนับสนุนเยอะในการลดรอยดำแล้วก็รอยแดงจากการใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยหมดไป1ขวดแล้วก็อีกนิดนึงนะครับพบว่ามันช่วยลดรอยได้จริงๆโดยเฉพาะรอยแดงที่อิงมีบริเวณแก้มนะครับที่สำคัญเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์กรดที่ใช้ง่ายนะครับถือว่าจอยมากๆไม่มีน้ำหอมแล้วก็อ่อนโยนสุดๆอิงใช้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ยังโอเคอยู่นะครับมาดูเทียร์ counter brand ราคา1,000 อัพกันบ้างนะครับผู้ชนะของอิงเนี่ยก็คือClinique อีกแล้วนะครับตัว Even Better Clinical Radical Dark Spot Corrector Plus Interrupterราคา 2,850 บาทเขามีกลุ่มส่วนผสมที่เรียกว่า CL302 Complex นะครับ Counter Brand เขาจะชอบทำแบบนี้กันนะครับตั้งชื่อส่วนผสมให้มันสวยหรูเอาไว้ก่อนจริงๆแล้วมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง1เลยมี Acetylglucosamine 2% งานวิจัยชี้ว่าใช้ต่อเนื่อง8อาทิตย์ลดจุดด่างดำได้บ้างมีอนุพันธ์วิตามิน C ตัว Ascorbyl Glucoside ที่วิจัยชี้ว่าสามารถช่วยยับยั้งเม็ดสีเมลานินได้แล้วก็มี Salicylic Acid ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้จุดด่างดำเนี่ยมันหลุดออกไปได้เร็วขึ้นแล้วเขาก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นชาเขียวกับข้าวที่จะช่วยไม่ให้จุดด่างดำเนี่ยมันแย่ลงจากแสงแดดแล้วก็มลภาวะขวดแรกทางแบรนด์ส่งให้อิงฟรีนะครับใช้หมดภายใน1เดือนก็รู้สึกว่าเห็นผลแต่ว่ามันยังไม่จึ้งก็เลยรีบออกไปซื้ออีกขวดนึงเพราะจริงๆอิงลองใช้ที่แขนกับคอด้วยนะครับใช่แล้วอาชีพนี้มันต้องลองของเยอะมากต้องใช้ real estate ผิวให้คุ้มทุก square centimeter นะครับพบว่าหลังจากขวดที่2เนี่ยผิวกระจ่างใสขึ้นแล้วก็รอยสิวเนี่ยจางลงแบบเห็นได้ก็เลยเป็นตัวที่อิงแนะนำได้นะครับแต่ว่าแค่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องกู้ไม่ต้องจำนำอะไรเพื่อมาซื้อนะครับสำหรับรางวัล Best Treatment สาขาลดรอยเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าสูสีมากในด้านส่วนผสมเนี่ยอิงให้คลินิกนะครับแต่ว่าในด้านความคุ้มค่าโดยรวมเนี่ยอิงขอให้ By Wish Trend Mandelic Acid แทนละกันและนี่ก็คือผู้ชนะที่ได้มงทั้งหมดของพลิกหลังกล่อง Best Treatment Award ประจำปี 2021 นะครับสุดท้ายเนี่ยอย่างที่อิงพูดอยู่เสมอสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอิงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรู้จักผิวของตัวเองแล้วก็การเลือกส่วนผสมให้เป็นนะครับแล้วอิงก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นว่าสกินแคร์ที่ดีเนี่ยมีอยู่ในทุกงบก่อนจะจากกันไปนะครับตามนัดอิงมาเฉลยกติกาของ Giveaway รอบนี้ปีนี้มีของแจกเยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยตู้ของอิงมันจะระเบิดอยู่แล้วกติกาง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่คุณกด subscribe ช่องนี้กดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างอะไรก็ได้เลยอยากเห็นวิดีโอแนวไหนเพิ่มอยากให้อิงรีวิวอะไรอีกหรือว่าวิดีโอโปรดของคุณในปีนี้คืออะไรแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยอิงจะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของผู้ชนะก็อย่าลืมเช็ค notification กันด้วยนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมีคนไม่ได้ตอบอิงเยอะมากเลยถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณไว้เราเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะครับ